ผมอยากแก้แค้นอยากให้พวกมันรู้ว่าความตายมันเยือนพวกมันแล้ว และพวกมันก็หยุดยั้งอะไรไม่ได้อยากให้มันเสียใจเหมือนเรามั่งและอยากให้มันรู้ว่าเมื่อความตายมาถึงมันจะรู้สึกยังไงผมรู้ว่าคุณก็ต้องการอย่างนั้น